สวัสดีค่ะวิดีโอสอนร้อยลูกปัดเป็นรูปหมาหันข้างนะคะนี้ตัวเล็กๆน่ารักนะคะรูปหมาแบบนี้ก็คือมีสอนไว้หลายแบบแล้วค่ะแต่หันข้างแบบนี้ยังไม่ได้สอนทำนะคะเนี่ยค่ะที่เคยสอนทำไว้ก็จะมีแบบที่1กับ2นะคะลงสอนทำไว้แล้วแบบที่3กับ4อันนี้ยังไม่ได้ลงให้นะคะอันนี้คือแบบที่2ค่ะส่วน3กับ4เดี๋ยวจะทยอยมาลงคลิปสอนให้นะคะแต่วันนี้จะสอนทำตัวเล็กๆตัวนี้ค่ะเป็นแบบหันข้างนะคะใช้เม็ดลูกปัดขนาด4มิลค่ะลำตัวสีขาวนะตาตรงนี้เราใช้6มิลค่ะตัวสีน้ำตาลตัวสีขาวตาใช้4มิลค่ะอันนี้จะสอนตัวสีชมพูขาวค่ะก็มีลูกปัดสีขาว4มิลค่ะเอ็นเราจะใช้เบอร์30นะคะเริ่มต้นค่ะให้เราร้อยลงไป5เม็ดนะคะ5เม็ดสวนเม็ดที่5สวนลงมาค่ะมันจะกลายเป็นวงกลม5เม็ดแบบนี้นะคะต่อไปใส่ทางซ้าย4เม็ดค่ะแล้วก็สวนเม็ดที่4ลงมานะคะจากนั้นค่ะร้อยสอดเอ็นข้ามไปทางขวา1เม็ดค่ะแล้วใส่ทางซ้าย3เม็ดเพราะว่าเราต้องการวงกลม5นะคะก็เลยใส่3เม็ดเมื่อสวนลงมาจะกลายเป็นวงกลม5เม็ดค่ะทางขวาร้อยสอดเอ็นข้ามไป1เม็ดนะคะแล้วก็ใส่ทางซ้าย3ทำเหมือนเดิมเลยค่ะสวนลงมาเมื่อสวนลงมาขวาร้อยสอดเอ็นข้ามไป1นะคะเราจะทำวงกลมวงละ5เม็ดไปรอบๆค่ะตรงนี้ค่ะเส้นทางขวาให้เราร้อยสอดเอ็นข้ามไป2นะคะเพราะว่าวงกลมมาเจอกันแล้วนะคะจากนั้นใส่แค่2เม็ดนะตรงนี้2เม็ดส่วนเม็ดที่2ลงมานะคะเนี่ยค่ะก็จะออกมาเป็นวงกลมแบบนี้นะคะเป็นวงกลมวงละ5เม็ดทุกวงนะเส้นทางขวาร้อยสอดเอ็นข้ามไป1ค่ะจากนั้นทางซ้ายใส่4เม็ดสวนเม็ดที่4ลงมาค่ะเท่ากับว่าตรงนี้เป็นวงกลม6เม็ดนะคะต่อไปเหมือนเดิมค่ะขวาร้อยสอดเอ็นแต่แถวนี้จะร้อยข้ามไป2เม็ดนะคะแล้วก็ใส่แค่3เม็ดลงมาค่ะเพราะว่าข้างล่างมี3เราจึงใส่3ลงมาจะกลายเป็น6ค่ะขวาก็จะร้อยสอดเอ็นข้ามไป2ทำเหมือนเดิมค่ะทำวงกลม6ทุกวงไปรอบๆเลยนะคะถึงตรงนี้ทางขวาร้อยสอดเอ็นข้ามไป3เม็ดค่ะอยู่ใน N 4เม็ดเราอยากได้วงกลม6ให้เราใส่ลงมาแค่2เม็ดนะคะสวนลงมาขวาร้อยสอดเอ็นข้ามไป1ค่ะเราจะขึ้นแถวใหม่นะแล้วก็ใส่ทางซ้าย3เม็ดค่ะสวนเม็ดที่3ลงมานะคะ
ร้อยสอดเอ็นข้ามไป2ค่ะตรงนี้ร้อยสอดเอ็นข้ามมา2อยู่ในเอ็น3เม็ดอยากได้วงกลม5เราก็ใส่แค่2เม็ดลงมานะคะตรงนี้เราก็จะทำวงกลม5เม็ดไปรอบๆเลยค่ะพอถึงตรงนี้เส้นทางขวาเราจะร้อยสอดเอ็นข้ามไป3เพราะว่าแถวจะมาบรรจบกันมันจะมีร้อยสอดเอ็นเพิ่มมา1ทุกครั้งนะคะอยู่ในเอ็น4เม็ดอยากได้วงกลม5เราจะใส่แค่1เม็ดลงมานะต่อไปเส้นทางขวาร้อยวนไปเลยค่ะร้อยวนไปทั้ง5เม็ดเลยนะคะก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะอันนี้คือส่วนของลำตัวนะคะต่อไปเราจะขึ้นส่วนของหัวค่ะตรงวงกลมลูกศรตรงนี้ก็คือส่วนที่เราจะขึ้นนะคะใส่ทางซ้ายลงมา4เม็ดส่วนเม็ดที่4ลงมาค่ะทางขวาร้อยสอดเอ็นข้ามไป1เม็ดค่ะตรงจุดสีแดงนะคะร้อยสอดเอ็นข้ามให้ถูกเม็ดนะคะแล้วใส่ทางซ้าย3เม็ดสวนลงมาค่ะขวาก็ร้อยสอดเอ็น1นะคะแล้วก็ใส่ทางซ้าย3เม็ดสวนเม็ดที่3ทางขวาก็เหมือนเดิมค่ะร้อยสอดเอ็นข้ามไป1นะคะจากนั้นทางซ้ายก็ใส่3เม็ดเหมือนเดิมแต่ว่ามีสีแดงเข้ามานะคะ1เม็ดเราจะสวนที่เม็ดสีแดงค่ะซึ่งเป็นขนาด6มิลนะคะสีแดงขวาก็ร้อยสอดเอ็นข้ามไป2ค่ะตรงนี้แล้วก็ใส่ทางซ้าย2เม็ดนะคะสวนลงมาค่ะขวาร้อยสอดเอ็นข้ามไป1เม็ดค่ะขึ้นแถวใหม่นะคะตรงนี้ใส่เม็ดทางซ้าย3ค่ะใส่สีดำ1นะขาว2สวนสีขาวลงมาค่ะจะกลายเป็นวงกลม5นะคะขวาร้อยสอดเอ็นข้ามไป2ค่ะซ้ายก็ใส่2เม็ดสวนลงมานะคะเส้นทางขวาร้อยข้ามไป2ค่ะซ้ายก็ใส่2เม็ดสวนลงมาก็คือทำวงกลม5เม็ดไปรอบๆนะคะใส่ขาวดำสวนดำลงมาค่ะขวาร้อยสอดเอ็นข้ามไป3นะคะขาว1ขาว2และดำ1นะคะร้อยสอดเอ็นขึ้นมาเลยแล้วก็ใส่สีขาว1เม็ดลงมาค่ะเส้นทางขวาร้อยวนไปเลยค่ะ5เม็ดเลยนะก็คือเราจะร้อยเชื่อมให้มันติดกันสวยๆนะคะตรงนี้ เ
เอ็นก็จะมาอยู่ในเม็ดสีขาวซึ่งอยู่หว่างกลางสีดำนี้นะ ให้เราร้อยย้ายเอ็นมาที่เม็ดกระพริบสีแดงเม็ดนี้ค่ะเส้นทางขวาร้อยไปก่อนนะคะ ย้ายเอ็นมาให้เอ็นอยู่แบบนี้แล้วก็ใส่สีชมพู3 เม็ดลงมาค่ะแล้วก็ร้อยลงไปที่เม็ดเดิมอีกเส้นหนึ่งก็ทำเหมือนกันค่ะร้อยย้ายเอ็นไปนะคะก็คือเราจะทำส่วนของหูนะคะแล้วก็ใส่แชมพู3 เม็ดลงมาร้อยไปที่เม็ดจุดกระพริบสีแดงนะคะได้แล้วนะคะส่วนของหูง่ายๆทำเสร็จแล้วนะคะต่อไปเราจะร้อยย้ายเอ็นลงมาค่ะลงมาที่2 เม็ดนี้เพราะเราจะทำส่วนของขานะให้เอ็นอยู่แบบนี้นะคะเนี่ยค่ะเราจะทำใน2 เม็ดนี้นะใส่ลงไป3 เม็ดแล้วก็ร้อยไปตามจุดสีแดงนะคะทั้งหมด5 เม็ดนะคะเอ็นก็จะมาอยู่มุมซ้ายตรงนี้นะคะแล้วก็ใส่สีชมพู3 เม็ดแล้วก็ร้อยไปที่จุดสีแดง2 เม็ดค่ะคือทำขา2 ข้างด้านหน้านะคะต่อไปร้อยเพิ่มไปอีก2 เม็ดค่ะเพื่อทำส่วนของหางนะคะให้เอ็นอยู่ในตำแหน่งนี้นะใส่ขาว2 ชมพู1ลงมาค่ะร้อยย้อนไปที่สีขาวร้อยสีขาวตรงที่จุดกระพริบสีแดง100 เม็ดเดียวนะคะย้อนลงมาแบบนี้แล้วก็ใส่สีขาวลงไป1แล้วก็ร้อยไปที่เม็ดที่เราเริ่มต้นเมื่อกี้นะคะด้านล่างเลยนะคะคือเรากำลังทำส่วนของหางนะคะต่อไปเราจะร้อยย้ายเอ็นมาเพื่อทำขาอีกส่วนหลังนะคะขาส่วนหลังร้อยมา3 เม็ดก่อนค่ะให้เอ็นอยู่แบบนี้นะแล้วก็ใส่สีชมพูลงมา3 เม็ดร้อยไป2 เม็ดตรงที่จุดสีแดงอีกเส้นหนึ่งเราจะร้อยมา1 เม็ดนะคะอีกเส้นหนึ่งนั้นเราร้อยย้ายเอ็นมาจากข้างบนนะคะใส่ชมพู3ร้อยไปที่สีขาว2นะคะร้อยตำแหน่งเม็ดให้ตรงตามวิดีโอนะแล้วเราก็ร้อยให้เอ็นไปเจอกันค่ะเมื่อเอ็นมาเจอกันตรงนี้เราจับมัดให้แน่นๆเลยนะคะก็จะได้ออกมาแบบนี้นะคะต่อไปเอ็นทั้ง2 เส้นเราก็ร้อยเก็บเอ็นนะคะร้อยซิกแซกไปมาตามลูกปัดนะคะทั้ง2 เส้นเลยนะแล้วก็ตัดทิ้งไปค่ะได้แล้วค่ะก็จะออกมาประมาณนี้นะคะก็คือวิธีทำไม่ตายตัวนะถ้าใครที่ดูลายออกแล้วจะร้อยยังไงก็ได้ขอแค่ตำแหน่งเม็ดอยู่ให้ตรงจุดนะคะตาของตัวสีน้ำตาลจะดูใหญ่กว่าเพราะใช้เม็ดขนาด6 มิลค่ะส่วนสีขาวตาคือขนาด4 มิลนะคะก็เลยดูเล็กกว่านะคะแล้วแต่เราชอบเลยค่ะอยากจะทำแบบไหนสีอะไรหรือใช้ไซส์อะไรนะคะถ้าเราอยากได้ตัวใหญ่กว่านี้เราใช้เม็ดขนาด8 มิลหรือ10 มิลร้อยก็ได้นะคะถ้าเราร้อยโชว์ตั้งโต๊ะใช้เม็ด
8 มิล 10 มิลก็น่าจะดูสวยกว่าค่ะตัวจะใหญ่ขึ้นนะคะ ใครมีคำแนะนำอะไรอยากจะสอบถามเพิ่มเติมอะไรทักเข้าเพจ Facebook ได้ตลอดเลยนะคะวิดีโอจบแล้วค่ะวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ